อยนางรมปลากรอบหอยเชอรี่หอยแครงกุ้งสดปูดอง นี่มันเป็นมากเลย ชินิโจไทยพิชนะครับ ร้านยำปลาจวบยำโดยป้ากบนะฮะยำปลาจวบอยู่ที่เมืองประจวบคีรีขันธ์นะมาดูนะฮะว่ามียำอะไรกันบ้างนะ ได้หอย โอ้นี่ครับให้ลูกค้าชิมได้นะ ลาไหมคะใส่ปลาร้า เพิ่มเติมอะไรบอกได้นะฮะ ใส่ปลาร้า หมดแล้วเนาะ อะไรอยากแค่ใส่บ้างเอายำหอยเชอรี่ ปูม้าปูหอยสลีหรือว่าอีกถุงหนึ คน ง ละรายการ พี่บอกอร่อย ยอดเลยผมชิมไปเมื่อกี้นะดูพริกซะก่อนนี่แดงไม่แดง ปลาปลาปลาตรงนี้นะครับ น้ำอะไรอ่ะน้ำอะไรอ่ะทำไมป้าไม่เห็นภาพมาลองอ่ะป้าน้ำอะไรอ่ะ วางมะพร้าวซับให้หน่อย ต้องปลูกไข่เอง ได้หรือ ไข่ไม่กินต้องกินแล้วเหนียวไก่ไม่กินไก่จะอมไว้ โอ้ที่หลบไปข้างในขึ้นก่อนเนาะ ไม่ลูกถ่าย2 นิ้วหรือ1 นิ้วก็ได้อ่ะป้าก็ต้องไม่ต้องก็ได้ค่ะขับไปถ่ายที่ร้านถ่ายรูปอะค่ะโหลแล้วเท่าไหร่ดีกว่ายังค่ะไปพรุ่งนี้ค่ะขอมะม่วงเยอะๆนะคะป้าไม่ซื้อเยอะหรอกแค่เดินดูจ้ะผมว่ายำมีเสน่ห์ตรงข้าวโพดนี่แหละนะมันอร่อยมากนะฮะแล้วก็มันจะแก้เผ็ดได้ในเวลาที่เราเผ็ดนะแต่ถ้าเป็นมะม่วงมันจะได้แค่ความเปรี้ยวนะแล้วสีสันของข้าวโพดเนี่ยมันจะทำให้ยำสีสวยขึ้น เปรี้ยวเขาหวาน นี่ไงอันนี้แผนกซับนะฮะนี่ครับต้องดูดน้ำออกนะเป็นน้ำแข็ง ไหนโห โอ้โคตรย่อ โคตรยอกุ้ง แล้วไม่เองไปไหน เมนูพี่ตามจดหอยถุงนะ ไอ้คุณออฟเป็นหอยเชอรี่เหมือนกันเนาะปลาร้าได้เผ็ดได้ ถ้าเขาว่าเผ็ดด้านนี้เตรียมปากอ้ารอไว้เลย แต่หนูคงใส่เผ็ดมากน้องสาวบอกว่าเผ็ดจัดหนูใส่ให้ อ๋อเหรอ ลูกค้าคะขอลูกค้าค่ะ วันนี้อากาศดีนะเย็นสบายนะฮะไม่ร้อนมีลม ลูกค้าตังค์อยู่ที่นี่นะคะ แต่จะให้ฝนตกอย่างเดียวนะฮะฝนตกประกบต้องวิ่งก่อนเลยยังไม่มีร่ม ความเริ่มว่าต้องหมูเริ่มหนักเลย อืมกุ้งหอยแครง นี่ค่ะ ม่วงพวกเหมือนกันเนาะ ไม่ ห ใส่ อย ร้า เชอนรี่ นะใส่ หอยม่วงพวกเหมือนกันหรอครับหอยเชอรี่นะ นะคะ ถ้าเป็นนี่อย่างเดียวเท่าไหร่ครับ ฮะ หอยเชอรี่อย่างเดียวเนี่ย หอยเชอรี่อย่างเดียว60จ้ะ 60 บาทนะราคาเริ่มต้นที่50 บาท60 บาทนะ ลูกค้าของหนูแบบเผ็ดพอดีนะ ได้จ้า ไม่เอาแบบปากอ้าเหรอครับ เดี๋ยวจัดให้เป็นพอดีนะ เผ็ดพอดีมาถูกคนแล้ว มาถูกคนละ เป็นหมูยอกุ้งนี่ผัดเผ็ดได้ไหมแบบเผ็ดน้อยใช่ไหมไม่ปลาร้า เจอครับรับบัตรคิวได้เลยนะครับ จ
จดรายการก่อนได้นะจ๊ะเข้ามาก่อนเนาะแป๊บเดียวแหละแซ่บชิมครับชิมคุณยายประกบจะให้ลูกค้าชิมนะ ได้ไม่ได้เขาบอกได้นะเติมอะไรเพิ่มได้นะส่วนใหญ่เขาบอกว่าโอเคนะ แม่บอกแล้ว โอ้มีหมูยอนะร้านนี้ไม่เหมือนใครจริงๆมีหมูยอมีกุ้งสดหมูยอหมูยอเหมือนของเจ๊ตอกแตกว่าคนละเจ้า คนละเจ้าค่ะ ตอกแตกของอุบลนะ เสกจานเนาะ สวัสดีค่ะ เสกจานเนาะ สจานของหนูเท่าไหร่คะม่วงลม ต้องจองคิวไหมบอกได้เลยครับบอกได้เลยครับ จดได้เลยนะจ๊ะบอกรายการได้เลยเนาะแป๊บเดียวแหละ ม่วงลมแพงแล้วค่ะ แป๊บเดียวได้กินเหรอฮะรอ ได้กินเลยนะแป๊บเดียวนะประกอบก็ยำว่องไวนะตอนนี้ แป๊บเดียวจ้ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นานจนเราอึดใจเดียวจ้าปลาที่เป็นร้านได้ปะม่วงลงแข่งร้านเนี้ย ค่ะ เผ็ดไหม เผ็ดไหม ไม่เผ็ดได้ได้ พี่คะเอาใช้พริกแดงม่วงข้าวโพดพริกแดง หอยแครงข้นม่วงปลาร้าได้ไหมครับ ได้ ปลาร้าได้ปลาร้าได้ เอารสจัดนะ รสจัดด้วยแล้วครับ งานนี้ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวประกบจัดให้เอารสจัด อะไรนะม้าคือม้าพี่ผู้กระเหล่าใช่ไหม ม่วงลม ตกลงกระเหล่านะ ม่วงลงแข่งร้าน เขาบอกไม่ต้องยำจะกินน้ำจิ้มซีฟู้ดมันใช่ยำได้แล้ว งั้นนึกขึ้นทันกุ้งแพงแล้ว ไล่ไปนะอันไหนมาก่อน มาอันนี้ก่อน กุ้งแข่งร้านกุ้งแข่งร้านของบ้านไหนเอ่ยผิดได้ไหมไม่ผิดเนาะดูกันไปก่อนนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะป้าใส่ถุงนิ้วหน่อยได้ไหมทำได้ ตัวเอง นี่ครับชิมแล้วทิ้งเลยนะ สีไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะคงบอกว่าคงไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วนะแก้ไขแล้วนะครับสำหรับคนที่เม้นว่าเรื่องช้อนชิมนะฮะชิมครั้งเดียวทิ้งเลยครับ พวกกระโมงจ้ะ 2 อย่าง ปลาขอมะนุ่มข้าวโพดตรงนี้หน่อย ได้ค่ะ ข้าว ป้า โพด คะขอ มา มะม่วงขอข้าวโพดหน่อยค่ะข้าวโพดหมดยังเดี๋ยววันนี้ถ้าเราหมดเร็วเราจะทำหมากระพุ หมากระทุที่ไหนฮะ ร้านอ่างเปาค่ะ อ๋อหมูกระทะนะครับคนนึกว่าอะไรหมากระทุนะฮะ
มอลลี่อยากกิน อืม เริ่มไปไหนเนี่ย ไปไปของพี่ผู้ค่ะกะเหลาปูม้ากุ้งค่ะอยู่ทางนี้ค่ะ ไม่เอาผักนะ ปลาร้าไหม นิดเดียวเอง เผ็ดไหม ไม่เผ็ดมากช่วงนี้คันคอเพราะว่าไปบ้านมากินปลาร้าของนี่ ฮะ ไปบ้านที่ผ่านมากินปลาร้าที่คัน เผ็ดเมื่อกี้ผัดเผ็ดนี่เริ่มเผ็ดอีกแล้ว ยำแซ่บต้องเผ็ดนะ 120ค่ะถ้าบอกอร่อยมากถ้าบอกโตเกียวอร่อยมาก โอ้ ไม่ใช่เลิกทำงานแค่ผมมีแพงเลย กูก็ดูกันไปก่อนเนาะมีไข่อะมีความมีไข่อะ ตัวเล็กก็มีไข่ได้นะ ได้ตัวเล็กไข่อร่อยอ่ะ จริงเหรอ มันก็มัน ขึ้นม.1แล้วเหรอจริงอ่ะทำไมตัวให้เยอะ ประกบที่ตัดปูคล่องแคล่วนะ ลองเข้าไปดูในคลิปนะฮะ ตัดปูเป็นไปแล้ว ยังดิ้นอยู่เลยนะ แล้วหนีบมือด้วย ในมือด้วยนะโอ้โหไม่เป็นไรก็เป็นของกินนะ เป็นอาหารการกินนะ อันนี้เขาแพงโคตรมาคะเป็นสั่งอย่าง สั่งได้เลยนะครับ สั่งได้เลย ใส่ผักชีได้เนาะ ใส่จานเลย ใส่ผักชีได้เนาะ หอยแครงหมูยอ รวมข้าวโพดแพงยอมนู่นหลังนั่นแหละ นี่ทานนี่เหรอ ล้าไหมคะเหนื่อยเนาะล้าเลยเนี่ย อะไรต่อปลา เอาต้องสดแก้ แทงโคตรม่วง ล้าไม่เผ็ด รสจัด ไม่จัดรสจัด แทงโคตรม่วงแทงโคตรม่วงปลารสจัด ของกะเหล่าเท่าไหร่ ก็ปกติแหละก็เหมือนเดิมเหมือนกันเขาสั่งจากเขาสั่งโคตรม่วงปลาจัด ของหนูไม่ต้องเผ็ดมากนะพี่ปลา จ้า ไม่ต้องเผ็ดมากนะฮะ แต่ดูในนั้นแล้วผมเป็นแดงเลยโอ้ย โคตรกุ้งไม่ล้าม ากเลยอ่ะ กินได้ยังไงอ่ะ ก้อยนิ้วย ำหอยแครง สวัสดีค่ะยำจ้าไม่ ขอบ มี คุณที่ติดตามชมสนิทโจทย์ด้วยใช่นะครับ ร้าน หอยแครงไปแล้วใช่ไหม ยำปลาจวบโดยประกบ หอยแครงหมูยอ อำเภอเมืองประจวบนะฮะแฟนคลับประกบหรือว่ารักและชอบประกบนะฮะอย่าลืมมาอุดหนุนช่วยกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ในช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ